พูดไม่ได้เลยไอ้เจ้าลามอย่าเลี้ยงหนักเข้าไปเลยตึกอะไรอ่ะตึกอะไรไม่รู้คอนโดเป็นคอนโดมากกว่าเขารู้ยังไฟลามน่าจะมีคนอยู่ข้างบนนะเนาะ